ครับผมนี่ก็ยิปวันนี้ที่บ้านเรามีพายุเข้าหนักมากมีลูกเห็บตกลงมาใส่รถด้วยแล้วพายุแรงมากพายุแรงมากบ้านเปียกหมดพายุหนักโคตรแรงเลย